หากพูดถึงเรื่องความสำเร็จครับคำที่เรามักจะได้ยินบ่อยมากที่สุดก็คือ mindset ครับ mindset ในอีพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับของคุณ Carol Susan Dweck นี่เป็นอีกงานวิจัยหนึ่งที่สะเทือนโลกว่าเพราะอะไรคนเราถึงแตกต่างกันเพราะอะไรบางคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำแต่ในขณะที่บางคนมีชีวิตที่ไม่ประสบความสำเร็จทำอะไรก็รู้สึกว่าไม่สามารถทำให้ตัวเองก้าวหน้าได้คำตอบและความลับที่มันซ่อนอยู่คืออะไรคำตอบที่เราจะมาไขกันก็คือเรื่องของ mindset นี่แหละครับ mindset หากจะแปลเป็นภาษาไทยก็คือเรื่องของกรอบความคิดผมจะเล่าก่อนว่าที่มาที่ไปของ mindset มาจากไหนนะครับต้นแบบมาจากคุณ Carol Susan Dweck ครับที่เขาเป็นนักวิจัยเป็น PhD เขาได้ทำการศึกษาทดลองว่าเหตุผลอะไรที่ mindset หรือกรอบความคิดของคนมันมีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตสมมุตินะครับคุณผู้ฟังคนสองคนเกิดมามีประสบการณ์แตกต่างกันใช่ไหมครับแล้วเมื่อเขาเติบโตขึ้นประสบการณ์ในอดีตนั่นแหละจะเป็นตัวที่หล่อหลอม mindset หรือกรอบความคิดของเขาทีนี้พอเขามีกรอบความคิดที่แตกต่างกันพอเขาเจอสถานการณ์เดียวกันนะครับการตอบสนองจะแตกต่างกันก็เพราะ mindset ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่น่าสนใจมากที่ว่าสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้มันกลับไปควบคุมสิ่งที่เราจับต้องได้ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของความสำเร็จจากงานวิจัยทางจิตวิทยาของคุณ Carol Susan Dweck ครับเพราะอะไรบางคนถึงประสบความสำเร็จแบบครึ่งกลางๆและบางคนประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดแถมยังประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องแม้ว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ได้มีแต้มต่อในชีวิตเลยก็ตามเราจะมาไขความลับในสิ่งนี้กันครับ หากท่านฝึกทักษะนี้ความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิตจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดครับนั่นคือทักษะการเล่าเรื่องครับ The storytelling ทุกอย่างในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานคือเรื่องของการขายและการขายที่จะส่งพลังได้จะต้องเกิดขึ้นผ่าน storytelling คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือแล้วถ้าเราต้องการฝึกทักษะการเล่าเรื่องให้ทรงพลังเราจะฝึกได้อย่างไรนี่เป็นที่มาของคอร์สออนไลน์ของ The Library ครับ The Master of Empowerment Storytelling คู่มือจิตวิทยาการสื่อสารให้เข้าถึงใจคน หากคุณผู้ฟังท่านไหนต้องการเรียนรู้เรื่องของ Storytelling กับทาง The Library เลยและตัวผมเองนะครับเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์ The Master of Empowerment Storytelling ครับเรียนเชิญทุกท่านและไว้เราเจอกันนะครับเราจะมาเริ่มกันที่แบบนี้ก่อนครับหากพูดถึงเรื่อง mindset หลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วว่าเรื่องของ growth mindset fixed mindset คืออะไรเราจะมาเริ่มที่ตรงนี้ครับเฟสที่1ผมจะมาสรุปตรงนี้ก่อน the two types of mindset 2ประเภทของ mindset เพราะอะไรเราถึงมีความคิดความเชื่อมีผลลัพธ์ในชีวิตแตกต่างกันผมจะสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับเรื่องของ mindset คุณแคโรล ซูซาน เดเวกได้ทำการศึกษาด้านจิตวิทยาครับจนสรุปได้ว่าสิ่งที่ทำให้คนแตกต่างกันคือ mindset เขาก็เลยแบ่งแยกประเภทของ mindset ออกมาได้อีก2ประเภทครับ2ประเภทหลักๆคุณผู้ฟังสามารถทบทวนตัวเองดูนะครับว่าคุณมี mindset ประเภทไหนผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเป็นนักเรียนรู้ครับแล้วพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาซึ่งผมเชื่อว่าเหตุผลที่ทุกท่านติดตามช่อง The Library นะครับเป็นเพราะเราสรุปคีย์ที่สำคัญของหนังสือ1เล่มมาให้ทุกท่านภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีซึ่งแน่นอนครับไม่ว่าทุกท่านจะอ่านเองหรือจะฟังผ่านพอดแคสต์ล้วนก็จะมีประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้นแต่แบบไหนที่ง่ายและสะดวกกว่ากันซึ่งเปรียบเสมือนการดูแลสุขภาพสมองเลยครับบางครั้งการที่จะได้รับโอเมก้า3จากปลาบางทีปลาก็มีรสชาติไม่หลากหลายบางท่านก็ไม่ได้ชื่นชอบขนาดนั้นแต่ครับถ้าผมมีทางเลือกหนึ่งมาให้กับทุกท่านครับFish Oil Soft Gel ที่มีโอเมก้า3สามารถรับประทานได้ทุกวันครับสะดวกแล้วมีโอเมก้า3ที่เพียงพอสำหรับทุกท่านด้วยแบบนั้นมันจะดีกว่าไหมครับและสำหรับพวกเราครับหนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพสมองก็คือการรับประทานน้ำมันปลาโอเมก้า3 Norway Daily จากแบรนด์ Quality ครับซึ่งสมองครับต้องใช้ประโยชน์จากกรดไขมันโอเมก้า3ที่มี EPA และ DHA ซึ่งเขาจะบำรุงหรือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองคุณผู้ฟังที่ใช้ความคิดเยอะใช้สมองหนักเราต่างต้องการเพื่อนร่วมทางที่จะดูแลสุขภาพสมองของเราและ Quality พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางครับสะดวกรับประทานง่ายและที่สำคัญครับไม่มีกลิ่นคาวเลยครับโดยคุณผู้ฟังครับสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โอเมก้า3 Norway Daily ได้ที่ www.clarity.asia/thelibrarypodcast ครับหรือจะคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ
ทุกท่านสามารถซื้อผลิตภัณฑ์นี้ได้เลยขอให้ Clarity ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของพวกเราครับประเภทที่1คือ Fixed Mindset ครับ Fixed Mindset คือกรอบความคิดที่มันตายตัวมันฟิกซ์ไว้แล้วนั่นเองเรามีความเชื่อที่ว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หากคุณเกิดมาเก่งคุณก็คือประสบความสำเร็จเลยแต่ถ้าคุณเกิดมาไม่เก่งคุณก็อาจจะเป็นคนขี้แพ้หรือคนที่ไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตอันนั้นคือความเชื่อที่ฟิกไว้แล้วครับมันคือ Fixed Mindset นั่นเองทีนี้มันก็จะเกิดคำถามที่ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วคนที่มี Fixed Mindset คือคนไม่เก่งใช่หรือไม่คำตอบนะครับ Fixed Mindset อาจจะเป็นคนที่เก่งและเก่งมากๆด้วยก็ได้ครับแต่แค่ช่วงระยะเวลาใดระยะหนึ่งเท่านั้นเมื่อเขาประสบความสำเร็จความสำเร็จนั้นจะอยู่กับเขาได้ไม่นานเพราะเขาจะเริ่มฟิกซ์ไว้แล้วว่าความสำเร็จที่เขามีมันก็คือจุดสิ้นสุดแล้วเขาไม่สามารถไปต่อหรือทำอะไรได้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจอกับความล้มเหลวเขาจะไม่ลงมือทำเขาจะไม่กล้าเดินหน้าไปเจอกับความท้าทายที่มันยิ่งใหญ่กว่าเพราะการมี Fixed Mindset ครับคือการใส่ใจเรื่องของการพิสูจน์ตัวเองนั่นเองและผมชอบตรงนี้มากครับที่คุณแครอลเขาได้เขียนเอาไว้การมี Fixed Mindset หรือกรอบความคิดแบบตายตัวหมายถึงการเชื่อว่าเดี๋ยวตรงนี้ผมอยากให้ขีดเส้นใต้นะครับว่าเชื่อว่าเพราะอะไรตรงนี้ถึงสำคัญเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งมันคือการเชื่อว่าคุณสมบัติของตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มันทำให้คุณรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าพูดได้ง่ายๆเลยนะครับหากคุณทำอะไรสักอย่างแล้วไม่มีผลลัพธ์ที่ดีก็เท่ากับว่าคุณล้มเหลวในขณะที่ growth mindset จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าต่อ fixed mindset จะต้องพิสูจน์ตัวเองว่ามีสติปัญญามีบุคลิกและมีศีลธรรมในระดับที่มากพอเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าดูดีครับเขาจะพิสูจน์ตัวเองนั่นเองบางคนอาจถูกเลี้ยงดูมาให้ยึดติดอยู่กับกรอบคิดนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยเช่นสมมติผมอยู่ในครอบครัวนะครับที่ให้ความสำคัญกับความฉลาดเช่นถ้าผมพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะทำเกรดดีๆแต่เกรดออกมาไม่ดีผมจะไม่มีทางได้รับคำชื่นชมจากความพยายามนั้นเลยสภาพแวดล้อมแบบนั้นจะทำให้ตัวผมมี fixed mindset ง่ายมากขึ้นครับและเมื่อผมเข้าไปอยู่ในช่วงวัยเรียนผมทำเกรดได้ดีมาตั้งแต่เด็กๆเลยไม่ว่าจะเรียนอะไรก็ได้เกรด4เวลาทำผลงานอะไรก็เด่นกว่าเพื่อนๆมันเหมือนจะดีใช่ไหมครับแต่ถ้าผมตกอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นบ่อยๆแล้วได้รับคำชมบ่อยๆผมอาจจะมี fixed mindset ด้วยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผมมองข้ามเรื่องของความพยายามผมอาจจะโชคดีมากครับคุณผู้ฟังผมมีพรสวรรค์ในการเรียนหรือการเล่นกีฬาผมสมมุติว่าผมเล่นกีฬาและผมทำได้ดีเลยโดยที่ในขณะที่คนอื่นๆต้องซ้อมแทบเป็นแทบตายผมอาจจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากผมรู้สึกพราวมากแต่ในช่วงเวลานั้นแหละครับ fixed mindset จะเกิดขึ้นได้ง่ายมากเพราะมันคือการอยากพิสูจน์ตัวเองใช่ไหมครับทีนี้พอผมไปเจอความล้มเหลวเมื่อโตขึ้นแน่นอนผมจะมีโอกาสเจอแน่ๆเพราะชีวิตมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นความล้มเหลวนั่นแหละจะทำลายความภาคภูมิใจของผมแทบทั้งหมดเลยคุณผู้ฟังเริ่มเห็นอันตรายของ fixed mindset ไหมครับและที่สำคัญก็คือถ้าหากเทียบอัตราคนส่วนใหญ่บนโลกนี้นะครับเกือบ60-70% จะมี fixed mindset คนมี fixed mindset มีเยอะมากกว่า growth mindset นั่นเองเพราะธรรมชาติของมนุษย์ครับภายในของเรามีความต้องการเหนือกว่าอยู่ในตัวแล้ว fixed mindset ชอบอะไรแบบนั้นครับและผมจำได้ว่าในช่วงเวลาที่ผมยังเป็นเด็กอยู่นะครับในยุคของผมจะให้ความสำคัญเรื่องเกรดเฉลี่ยเรื่องของ IQ มากแต่น้อยมากที่จะพูดถึงเรื่องของความพยายามครับหรือถ้าพูดก็ถ้าเทียบกับอัตราการให้ความสำคัญกับ IQ แล้วมันแตกต่างกันมากเลยมันทำให้สภาพแวดล้อมแบบนั้นเกิด fixed mindset ได้ง่ายนั่นเองดังนั้นเรามาดูอีกแง่หนึ่งของ mindset กัน mindset ประเภทที่2คือ growth mindset ครับถ้าแปลภาษาไทยก็คือกรอบความคิดแบบเติบโตได้ growth แปลว่าเติบโตนะครับกรอบความคิดนี้แทบจะเป็นขั้วตรงข้ามของ fixed mindset เลยแล้วเป็นขั้วที่สำคัญที่จริงๆแล้วเราทุกคนควรจะมีครับไพ่ใบนี้คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนากรอบคิดนี้ตั้งอยู่บนความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่เว้นแม้แต่คุณสมบัติพื้นฐานเช่นพรสวรรค์ความเก่งบุคลิกนิสัยการกระทำต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้อันนี้คือ growth mindset ทีนี้คุณผู้ฟังลองสำรวจตัวเองดูครับว่าในแต่ละมิติของชีวิตคุณเชื่อว่ามันมีอะไรบ้างที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้ดีขึ้นได้ถ้าคุณมีความเชื่อแบบนี้ในบางเรื่องนะครับคุณก็มี growth mindset ส่วนหนึ่งแล้วทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคนเราแตกต่างกันในทุกๆด้านครับอันนี้เป็นเรื่องจริงครับ
แต่สิ่งที่จะกำหนดผลลัพธ์ระยะยาวในชีวิตก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าคุณมี mindset แบบไหนมากกว่ากันทีนี้คุณผู้ฟังก็เริ่มอาจจะมีความสงสัยหรือมีคำถามถ้าอย่างนั้นเราสามารถมี mindset ทั้ง2ประเภทในตัวเราคนเดียวได้หรือเปล่าคำตอบก็คือเป็นไปได้ครับและจริงๆมันเป็นแบบนั้นด้วยคุณอาจจะมี growth mindset กับบางเรื่องแต่บางเรื่องคุณอาจจะมี fixed mindset ก็ได้ครับอยู่ที่ว่าอัตราส่วนตรงไหนมันเยอะกว่ากันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงอยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนตัวเองบ่อยๆแต่เรามาให้ความสำคัญกับเรื่องของ growth mindset กันต่อคนที่มีกรอบคิดแบบนี้เชื่อว่าจะเป็นใครหรือจะเป็นอะไรก็ได้ใช่หรือไม่บางทีอาจจะไม่ใช่ครับเขาอาจจะไม่คิดว่าตัวเองจะต้องเป็นแบบไอน์สไตน์หรือทันเซอร์ไอแซคนิวตันไม่ขนาดนั้นครับเพียงแค่เขามั่นใจว่าเขาสามารถเก่งขึ้นได้พัฒนาได้เขาใส่ใจกับกระบวนการที่เขาเติบโตไม่ได้ใส่ใจกับแค่ผลลัพธ์เพียงอย่างเดียวตรงนี้แหละครับคือจุดที่สำคัญและที่สำคัญก็คือพวกเขาเชื่อว่าศักยภาพที่แท้จริงของคนคนหนึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถวัดได้อย่างแน่ชัดครับนี่คือ mindset ทั้ง2ประเภทนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเห็นภาพมากขึ้นทีนี้ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่ผมให้ความสำคัญที่ว่าความเชื่อ fixed mindset คือคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้หากเก่งก็คือเก่งเลยหากเกิดมาไม่เก่งก็คือไม่เก่งแต่ growth mindset ก็คือความคิดที่เขาเชื่อว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้คุณสมบัติพื้นฐานในชีวิตสามารถทำให้ดีขึ้นได้เพราะอะไรผมถึงเน้นความสำคัญในเรื่องของความเชื่อในกระบวนการคิดของมนุษย์นะครับคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึกและถ้าหากพูดถึงเรื่องแง่มุมของความคิดมันไม่ต่างจากแบบนั้นเลยครับลองคิดภาพเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่ข้างบนเป็นก้อนเล็กๆแต่ข้างล่างก็จะมีก้อนน้ำแข็งเบลอเลยแล้วรอบๆก็จะมีมหาสมุทรใช่ไหมครับความเชื่อคือสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดครับเปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็งด้านล่างเลยส่วนความคิดก็คือภูเขาน้ำแข็งด้านบนความเชื่อที่มันอยู่ด้านล่างมันยิ่งใหญ่กว่าความคิดครับดังนั้นในชีวิตของเราครับทุกสิ่งทุกอย่างที่กลายเป็นผลลัพธ์ก็คือผลลัพธ์การกระทำการตัดสินใจความคิดและความเชื่อครับพูดได้อีกอย่างนะครับความเชื่อคือจุดที่ใหญ่ที่สุดที่จะกำหนดว่าผลลัพธ์ในชีวิตจะเป็นอย่างไรดังนั้นเรื่องของ mindset มันคือจุดที่ลึกที่สุดของความคิดมนุษย์ครับคือความเชื่อนั่นเองความเชื่อมีอิทธิพลต่อความคิดความคิดมีอิทธิพลต่อคำพูดหรือการกระทำการตัดสินใจมีผลต่อผลลัพธ์นั่นเองดังนั้นหากคุณต้องการสร้าง mindset ของตัวเองคุณจะต้องไปเปลี่ยนระบบความเชื่อของตัวเองนั่นเองครับเห็นไหมครับความเชื่อมันดูเหมือนจะไม่มีอะไรมันดูจับต้องไม่ได้มันดูเหมือนเป็นสิ่งที่อยู่ภายในของเราแต่มันมีอิทธิพลมหาศาลสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้นี่แหละครับทีนี้พอพูดถึงความเชื่อครับต้องยอมรับว่าความเชื่อของแต่ละคนมีความแข็งแกร่งแตกต่างกันบางคนความเชื่อโดนแตะนิดแตะหน่อยก็พังบางคนความเชื่อแข็งมากบางทีอาจจะแข็งกระด้างเลยก็ได้ตรงนี้เป็นจุดที่จะต้องบาลานซ์ให้ดีทีนี้มาทำควิซกันเล่นๆครับว่าคุณผู้ฟังมีกรอบความคิดแบบไหนมากกว่ากันเดี๋ยวผมจะนำทั้ง4ข้อมาให้คุณผู้ฟังลองตอบคำถามกับตัวเองเล่นๆข้อที่1คุณเชื่อไหมว่าความฉลาดเป็นคุณสมบัติที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้สักเท่าไหร่ข้อที่2คุณเชื่อหรือเปล่าว่าคุณสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้แต่ก็พัฒนาตัวเองให้ฉลาดขึ้นไม่ได้ข้อที่3ไม่ว่าคุณจะฉลาดสักแค่ไหนคุณก็สามารถพัฒนาตัวเองให้ฉลาดขึ้นอีกนิดนึงหรือเล็กน้อยได้กับข้อที่4ครับคุณเชื่อหรือเปล่าว่าคุณสามารถพัฒนาตัวเองให้ฉลาดขึ้นได้อย่างมหาศาลในแต่ละข้อนะครับข้อที่1และข้อที่2สะท้อนให้เห็นถึง fixed mindset ในตัวคุณส่วนข้อที่3และข้อที่4สะท้อนให้เห็นถึงกรอบคิดแบบ growth mindset หรือกรอบคิดแบบพัฒนาได้ซึ่งแน่นอนครับเมื่อกี้คุณผู้ฟังฟังคำถามไปผมเชื่อว่าบางท่านก็จะมีคำตอบกับตัวเองอยู่แล้วขอให้ลองจริงใจกับตัวเองครับที่สำคัญก็คือจุดประสงค์ที่เราเรียนรู้หนังสือเล่มนี้ก็เพื่อให้ทุกท่านมี growth mindset มากขึ้นเอาละครับผมจะมาที่ข้อต่อไปกัน The danger of finding talentอันตรายของการให้คุณค่ากับพรสวรรค์ที่มากเกินไปผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังในตอนที่ยังอยู่ในช่วงวัยเรียนหรือวัยเด็กนะครับเรามักจะได้เห็นสภาพแวดล้อมที่ว้าวหรือให้ความสำคัญกับคนที่มีพรสวรรค์มากเลยเช่นเด็กที่เรียนดีที่สุดในห้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่ดูเหมือนจะไม่ได้เรียนหนักแต่มันเรียนดีเหลือเกินเรารู้สึกอิจฉาเรารู้สึกให้คุณค่ากับเด็กคนนั้นใช่ไหมครับมันคือสิ่งที่อันตรายมากเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขาจะคิดว่าเขามีพรสวรรค์ฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องพยายามมากสิเพราะเขาสามารถสำเร็จได้เพราะพรสวรรค์ของเขาความเชื่อนี้แหละครับคือ
ตัวดีเลยครับที่จะทำให้ Fix Mindset เกิดขึ้นไม่เว้นแม้แต่วัยเรียนนะครับในแวดวงการทำงานก็แทบไม่ต่างกันเลยหากเรามองข้ามเรื่องของความพยายามและให้คุณค่าเรื่องของพรสวรรค์มากเกินไปท้ายที่สุดคุณจะเจอสภาพแวดล้อมที่ทุกคนอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองและอีกมุมหนึ่งคุณจะเจอคนที่ไม่เคารพตัวเองเพราะรู้สึกว่าไม่สามารถเอาพรสวรรค์ไปแข่งขันกับเขาได้เขามองข้ามความพยายามกันนั่นเองเห็นไหมครับตรงนี้คือสิ่งที่อันตรายมากลองเปลี่ยนมุมมองดูครับให้คุณค่ากับความพยายามสมมติคุณผู้ฟังมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำให้ดีอยากจะประสบความสำเร็จไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับลองไม่ต้องสนใจดูสนใจแค่ว่าระหว่างทางที่คุณพยายามฝึกฝนพยายามเรียนรู้พัฒนาตัวเองคุณได้เติบโตขึ้นจากตัวคุณเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนหรือไม่ถ้าใช่นั่นแหละครับคือความสำเร็จที่คุณควรจะรับเข้ามามันคือกระบวนการสร้าง growth mindset ที่ดีที่สุดครับมันคือการโฟกัสกับความพยายามไม่ใช่โฟกัสกับการพิสูจน์ตัวเองเอาละครับผมจะจบเฟสที่1ไว้นะครับทุกท่านเห็นความแตกต่างของ mindset ทั้ง2ประเภทและเหตุผลที่ว่าทำไมคนเราจึงแตกต่างกัน mindset หรือเฟสที่2เราจะพาคุณผู้ฟังมาค้นหา mindset กันครับค้นหากรอบความคิดของทุกท่านกันทีนี้แหละครับเราจะมาดูกันว่าอัตราส่วนในชีวิตของเรามี growth mindset หรือ fixed mindset มากกว่ากันข้อที่1 Your success is depends on learning or showing ความสำเร็จสำหรับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องของการเรียนรู้หรือเป็นการพิสูจน์ว่าตัวคุณฉลาดครับคุณรู้สึกดีกับตรงไหนมากกว่ากันระหว่างที่คุณได้เรียนรู้และได้เติบโตกับช่วงเวลาที่คุณทำสำเร็จและทุกคนชื่นชมหรือยอมรับในตัวคุณรู้สึกดีกับช่วงเวลาไหนมากกว่ากันครับหากคุณรู้สึกดีเวลาที่คุณได้เรียนรู้ได้พัฒนาขึ้นโดยที่คุณเองก็ไม่ต้องการให้ใครมายอมรับด้วย growth mindset ของคุณจะโตจากช่วงเวลานั้นครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าหากคุณทำอะไรสักอย่างแล้วไม่มีใครมาปรบมือไม่มีใครมาชื่นชมคุณไม่ทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณล้มเหลวมากเลยนั่นแหละครับ fix mindset มันกำลังเกาะกินจิตใต้สำนึกของเราทีนี้คุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองดูครับยอมรับความจริงเลยว่าบางครั้งตัวผมเองก็ยังมี fix mindset เลยเวลาทำอะไรสำเร็จแล้วไม่มีใครชื่นชมก็รู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกไม่ค่อยอยากทำผมก็เลยลองเปลี่ยนดูครับเพราะแท้จริงแล้วบางสิ่งบางอย่างที่ผมทำคนเดียวและได้พัฒนาขึ้นมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรชื่นชมเช่นกันนี่คือข้อที่1ข้อที่2คุณเป็นโรค CEO หรือไม่โรค CEO คืออะไรเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ CEO disease นะครับคำนี้เป็นภาษาสากลมันเป็นอีกโรคหนึ่งที่ไม่ว่าจะผ่านไปขนาดไหนครับคุณผู้ฟังจะเจอสถานการณ์แบบนี้โรค CEO ครับโรค CEO คืออะไรสมมติมีคนคนหนึ่งครับเป็นพนักงานธรรมดาเป็นที่รักของเพื่อนๆทำงานดีแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแต่เมื่อวันหนึ่งเขาเริ่มได้เลื่อนตำแหน่งเขาเริ่มได้ประสบความสำเร็จใน career path ของเขาหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปเขาอาจจะคุยกับคุณน้อยลงเขาอาจจะปฏิสัมพันธ์กับคุณที่คุณรู้สึกแย่มากขึ้นทั้งที่คุณก็ไม่รู้คำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางทีปัญหานั้นอาจจะเกิดจากโรคนี้ครับโรค CEO ของมนุษย์ครับคำถามที่มันน่าสนใจมากเลยก็คือทำไมเวลามนุษย์ประสบความสำเร็จหรือก้าวหน้ามากขึ้นส่วนใหญ่หรือเกิน 50% ครับจะมีสภาวะโรค CEO เกิดขึ้นเพราะอะไรอันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยมากเลยสงสัยทั้งกับคนที่ผมพบเจอและบางทีก็เป็นตัวผมเองด้วยเราจะมาหาคำตอบนี้กันถ้าคุณผู้ฟังเข้าใจสิ่งนี้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับคุณจะไม่ตกไปอยู่ในกับดักของโรค CEO นั่นเองเวลาที่คุณประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือทำผลงานใหญ่ๆสำเร็จคุณได้เลื่อนขั้นคุณได้เลื่อนตำแหน่งหลังจากนั้นคุณยังรักษาสภาวะความถ่อมตัวของตัวเองได้หรือไม่คุณยังกระหายที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเมื่อคุณไปอยู่ตำแหน่งสูงๆยกตัวอย่างเช่น CEO นะครับ Chief Executive Officer คุณยังรับฟังผู้คนรอบข้างเหมือนเดิมหรือไม่คุณเริ่มสนใจความสำเร็จของทีมหรือสนใจเพียงแค่ความสำเร็จของตัวเองคุณอยากดูดีหรืออยากให้ทีมสำเร็จตรงนี้ลองมาตั้งคำถามกับตัวเองดูครับเวลาคุณเติบโตมากขึ้นคุณสนใจภาพลักษณ์ของตัวเองมากกว่าทีมหรือไม่หากมันเป็นแบบนั้นครับเราสนใจภาพลักษณ์ของตัวเองได้แต่ถ้ามันมากจนเกินไปคุณจะมองข้ามความสำคัญของทีมมองข้ามความสำคัญของความสัมพันธ์ที่เคยร่วมมือร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณมาแล้วในภายหลังครับมันจะกลายเป็นปัญหาในชีวิตของคุณทันทีคุณจะเริ่มถูกตำหนิคุณจะเริ่มถูก
เกลียดจากผู้อื่นคุณจะเริ่มไม่มีความสุขคุณจะไม่สามารถสร้างความสำเร็จใหม่ๆได้เพราะคุณยึดติดอยู่กับความสำเร็จเดิมๆและเชื่อเลยครับเมื่อเวลาผ่านไปโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการทำงานระบบเศรษฐกิจธุรกิจไม่เคยอยู่กับที่คุณจะเดินถอยหลังโดยไม่รู้ตัวอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่ผมพบเจอนะครับว่าเจ้าโรค CEO มักจะเกิดขึ้นกับคนที่เรียกว่าแก่วิชาเริ่มมีอายุเยอะในที่ทำงานเราจะเรียกว่ารุ่นพี่ใช่ไหมครับถ้าในแวดวงการทำงานนะครับบางท่านจะมีคำว่าพี่สมัยหรือไดโนเสาร์เพราะเมื่อคนคนหนึ่งครับเขามีประสบการณ์ในการทำงานมากขึ้นแน่นอนความสำเร็จเขามากขึ้นตามความเชี่ยวชาญเขามากขึ้นตามเริ่มมีรุ่นน้องมาขอคำแนะนำเริ่มมีรุ่นน้องมาให้สั่งให้สอนอีโก้มันเกิดครับอีโก้มันเกิดแล้วพออีโก้มันเกิดรุ่นพี่คนนั้นเขาจะเริ่มไม่ฟังรุ่นน้องเขาจะเริ่มเปลี่ยนไปแต่ถามว่ามีคนที่ยังสามารถรักษา growth mindset ของตัวเองไว้ได้หรือไม่มีครับและถ้าในองค์กรในที่ทำงานหรือในชีวิตของคุณมีคนแบบนี้รักษาไว้ให้ดีครับเขาจะเป็นคนที่พาคุณไปประสบความสำเร็จด้วยในอนาคตนั่นเองนี่คือข้อที่2 CEO disease ครับข้อที่3 when you feel smart when something perfect or when you are growing ตอนไหนที่คุณรู้สึกฉลาดระหว่างตอนทำบางสิ่งบางอย่างได้อย่าง perfect หรือไร้ที่ติและตอนที่คุณได้เรียนรู้ครับอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจครับเวลาเราทำอะไรสักอย่างตอนที่เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากคือตอนไหนครับผมทำผลงานนี้ผมเพอร์เฟกต์ไร้ที่ติแล้วทุกคนมาชื่นชมผมรู้สึกดีมากเลยแต่ผมไม่สนว่าผมได้เรียนรู้อะไรบ้างผมแทบไม่ได้กลับไปดูเลยว่าเพราะอะไรผมถึงประสบความสำเร็จแต่ในขณะที่คนมี growth mindset ครับเขาจะโฟกัสที่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำมันอาจจะมีผิดพลาดบ้างและจริงๆมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นแต่ทุกๆครั้งที่เขาทำเขาได้เรียนรู้มากขึ้นเขาได้เติบโตและพัฒนามากขึ้นเขารู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งนั้น growth mindset ของคนนั้นจะเติบโตแซง fixed mindset ในภายหลังนั่นเองเห็นไหมครับจะสังเกตได้ว่าการสร้าง growth mindset มันคือเรื่องของการโฟกัสที่กระบวนการข้อที่4ครับ how you deal with criticism คุณรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พูดเหมือนง่ายครับแต่ถ้าเจอสถานการณ์จริงๆคุณจะรู้เลยว่ามันไม่ง่ายเลยมันยากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นการที่คุณรับคำวิพากษ์วิจารณ์จะเป็นตัวสะท้อนเลยว่ากรอบความคิดแบบไหนที่อยู่ในตัวคุณมากกว่ากันครับผมจะยกบริบทจำลองให้คุณผู้ฟังนะครับสมมุติคุณเป็นหัวหน้าใหญ่แล้วมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์คุณว่าเนี่ยคุณบริหารงานไม่ดีเลยคุณเป็นคนที่ไม่ละเอียดรอบคอบคุณไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารวิธีการตอบสนองที่มันจะเกิดขึ้นจะมีดังนี้ครับ 1. คุณรับฟังคุณฟังด้วยความอดทนคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดแต่คุณรู้ว่าถ้ามันเป็นความจริงคุณก็ต้องยอมรับคุณเลือกที่จะเงียบแล้วไม่เถียงแล้วก็ลองถามเขาดูว่าคุณพอจะแก้ไขหรือพัฒนาตรงไหนได้บ้างนี่คือ case study ที่1หากเป็น case study นี้ครับคุณคือคนที่มี growth mindset คุณสามารถเติบโตขึ้นได้ถึงแม้ว่าตอนนั้นคุณจะรู้อยู่ลึกๆว่าคุณยังขาดประสิทธิภาพอยู่ก็ตามกับอีกบริบทที่2คุณอาจจะไม่ฟังครับคุณอาจจะฟังแป๊บๆแล้วก็เถียงกลับไปเลยว่าลองมาทำเองไหมล่ะหรือคุณอาจจะหาเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เขากลับด้วยก็ได้หากคุณตกอยู่ในบริบทนี้ครับ fixed mindset กำลังเริ่มก่อตัวอยู่ในจิตใจคุณครับหากมันเป็นแบบนั้นแล้วถ้าคุณรู้ตัวลองเปลี่ยนดูครับเวลาเจอคำวิพากษ์วิจารณ์บางทีสิ่งสุดท้ายที่คุณควรทำก็คือการเถียงกลับหรือการโต้แย้งเพราะการโต้แย้งครับมันจะทำให้คุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยแต่คำวิพากษ์วิจารณ์ถึงแม้ว่าบางคำวิพากษ์วิจารณ์คุณก็รู้ว่ามันอาจจะไม่จริงหรือมันอาจจะไม่ได้สร้างสรรค์ฟังไว้ก่อนครับฟังไว้ก่อนส่วนคุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเหมาะสมหรือไม่ในการพัฒนาเป้าหมายชีวิตของคุณนั่นเองนี่คือศิลปะในการรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์ครับและผมจะมีแถมอีกส่วนหนึ่งเพราะว่าชีวิตนี้เราหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ไม่พ้นครับผมเองก็เจอทุกวันคำวิพากษ์วิจารณ์ลองแบ่งออกมาครับว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ในชีวิตของคุณเป็นแบบไหนมันจะมีอยู่2ประเภทในชีวิต 1. คำวิจารณ์ที่ดึงคุณไม่ให้เติบโตมันมักจะเป็นคำวิจารณ์ที่ด่าเอามันเอาสนุกหรือดูถูกคุณนั่นเองหากเป็นคำวิจารณ์แบบดึงนะครับฟังไว้แต่ไม่ต้องสนใจครับเพราะมันไม่จริงหรือมันไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้นหรือพัฒนาขึ้นเลยมันเป็นเรื่องที่เอาสะใจเพียงอย่างเดียวกับประเภทที่2ของคำวิจารณ์ครับคำวิจารณ์นี้เราจะตั้งชื่อว่าคำวิจารณ์แบบดันครับติเพื่อก่อนนั่นเองถ้าเป็นภาษาไทยคำวิจารณ์ไหนที่คุณรู้เลยว่า
คุณถอดบทเรียนมาได้มันเป็นอีกบทเรียนและมีวิธีการแล้วด้วยว่าคุณจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะแก้ปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นหากคุณเจอคำวิจารณ์นั้นครับไม่ต้องพูดอะไรเลยครับบางทีฟังให้จบแล้วก็ถามเขาเลยว่าคุณพอจะพัฒนาตรงนี้ได้อย่างไรมากมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งและคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงจุดนี้ทำแบบนั้นครับยิ่งคุณรับคำวิจารณ์ที่ดันคุณบ่อยๆถามคำถามเขาบ่อยๆว่าคุณจะพัฒนาอย่างไรได้บ้างยังไงครับ growth mindset มันก็จะเติบโตขึ้นนั่นเองแต่สิ่งที่ต้องยอมรับก็คือบางครั้งนะครับคำวิจารณ์บางคำก็ทำให้คุณโกรธทำให้คุณไม่พอใจมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับผมเข้าใจว่าบางทีมันก็เจ็บปวดแต่คุณต้องยอมรับครับผู้นำหรือคนที่จะประสบความสำเร็จจะต้องเจออะไรยากๆแบบนี้แหละครับต่อไปครับข้อที่5 how you deal with failure คุณรับมือกับความล้มเหลวอย่างไรครับเวลาเจอกับความล้มเหลวคนที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตจะรับมือกับความล้มเหลวเป็นบทเรียนแต่คนที่มีกรอบความคิดแบบตายตัวเมื่อสำเร็จก็คือการได้พิสูจน์ตัวเองแต่เมื่อล้มเหลวแล้วเขาจะกลายเป็นอะไรอันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากครับในหนังสือเล่มนี้แต่ยอมรับเลยว่า fixed mindset นะครับเวลาเจอความล้มเหลวภาพสะท้อนที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการโทษคนอื่นครับชี้นิ้วไปที่คนอื่นหรือการกล่าวโทษสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้เขาจะพูดถึงทุกอย่างครับยกเว้นตัวคนเดียวครับตัวเขาเองหากเป็นการกระทำแบบนั้น fixed mindset จะเกิดขึ้นได้ง่ายมากทีนี้ครับคุณผู้ฟังเวลาเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคในชีวิตลองไม่โทษคนอื่นเลยไม่โทษคนอื่นเลยถึงแม้ว่าบางครั้งคุณจะรู้ว่าความผิดนั้นมันไม่ใช่ส่วนของคุณทั้งหมดแต่ไม่เป็นไรครับอย่าโทษคนอื่นลองกลับมาถามตัวเองดูว่าทำอย่างไรได้บ้างถึงจะแก้ปัญหาจุดๆนี้ได้ ลองเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นกลับมาถามตัวเองดูพอคุณถามตัวเองคุณจะเริ่มได้คิดคุณจะเริ่มได้หาวิธีการแก้ไขที่มันสร้างสรรค์และไม่แน่นะครับคุณอาจจะได้กลายเป็นผู้นำที่คนอื่นอยากที่จะติดตามคุณด้วยมันขึ้นอยู่กับว่าเวลาคุณเจอวิกฤตคุณรับมือกับมันอย่างไรนั่นเองนี่คือเฟสที่2ที่เรามาพูดคุยกันต่อไปผมจะพูดถึงเฟสที่3ในส่วนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความสามารถและความสำเร็จนะครับในแต่ละช่วงวัยของชีวิตสมมุติคุณผู้ฟังตอนนี้ยังอยู่ในช่วงวัยเรียนครับเราจะต้องมีกรอบความคิดแบบไหนล่ะถึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จในแวดวงการเรียน mindset in education นั่นเองคุณแคโรลซูซานเดเวครับเขาบอกว่าหากพูดถึงวัยเด็กเด็กที่มีกรอบคิดแบบตายตัวจะมองว่าการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่เป็นภัยคุกคามไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนั่นเองมันทำให้พวกเขารู้สึกว่าถูกเปิดโปงจุดอ่อนและเปลี่ยนจากผู้ชนะกลายเป็นผู้แพ้ผมมีเรื่องนึงอยากจะสารภาพคุณผู้ฟังครับว่าจริงๆแล้วในตอนที่ผมยังเป็นเด็กผมเป็นคนมี fixed mindset ครับผมเป็นคนที่มักจะทำอะไรได้ดีแล้วเรียนรู้เร็วแล้วมันทำให้เกิดความกรอบความคิดแบบตายตัวมันทำให้ผมอยากพิสูจน์ตัวเองซึ่งรู้เลยว่ามันเป็นอะไรที่อันตรายมากโชคดีที่รู้ตัวนะครับตอนนั้นดังนั้นในชีวิตวัยเรียนครับคุณไม่จำเป็นที่จะต้องปกป้องศักดิ์ศรีหรืออำนาจความสำเร็จของตัวเองแทบไม่จำเป็นเลยเพราะคุณทำแบบนั้นไม่ได้วัยเด็กคือวัยที่จะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตให้ความสำคัญกับความพยายามหากคุณไม่เก่งอะไรคุณยังไม่รู้ว่าคุณชอบอะไรไม่เป็นไรเลยเพราะคุณยังเป็นเด็กอยู่แต่ลองลงมือทำเยอะๆพยายามเยอะๆคุณล้มคุณก็ลุกได้เร็วมากเพราะคุณมีความยืดหยุ่นในความเป็นเด็กนั่นเองเขาจึงได้เขียนต่อครับว่าสำหรับเด็กที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้การเลิกพยายามเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเด็กกลุ่มนี้มองว่าในช่วงวัยเรียนหรือวัยรุ่นคือช่วงเวลาแห่งโอกาสพวกเขาจะต้องได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ค้นหาว่าตัวเองชอบอะไรและอยากเป็นอะไรในอนาคตนี่คือ growth mindset ของการเรียนครับผมกล้าบอกเลยว่าใครที่ฝึก growth mindset ตั้งแต่ตอนวัยเด็กหรือวัยรุ่นนะครับคุณจะได้เปรียบเรื่องความสำเร็จกับคนส่วนใหญ่มากๆครับมันทรงพลังมากจริงๆนี่ครับคุณผู้ฟังบางท่านก็จะเกิดคำถามสมมติว่ารู้แล้วว่าไม่ถนัดเรื่องนี้เลยแต่ถ้าเรามีกรอบความคิดที่ถูกต้องเราจะสามารถประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องได้จริงหรือไม่ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับจากหนังสือเล่มนี้เป็นการตั้งคำถามที่ดีมากครับทุกๆคนสามารถประสบความสำเร็จได้ใช่หรือไม่ใช่ครับวงเล็บถ้าเขามีความคิดที่ถูกต้อง growth mindset นั่นเองเรามาย้อนที่คำถามนี้ครับใครก็ตามที่มีกรอบความคิดเหมาะสมย่อมประสบความสำเร็จได้ใช่หรือไม่เรามาลองคิดภาพว่าเราจะสอนนักเรียนโรงเรียนมัธยมปลายที่แย่ที่สุดของรัฐให้เข้าใจแคลคูลัสระดับมหาวิทยาลัยได้หรือไม่ถ้าทำได้ก็เท่ากับว่าเราไขปริศนาได้อย่างหนึ่งผมจะนำเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้ฟังโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งครับชื่อว่าโรงเรียนมัธยมปลายกราฟิล
เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่แย่ที่สุดในเมืองลอสแอนเจลิสครับ LA ถ้าจะบอกว่านักเรียนไม่สนใจเรียนอาจจะน้อยเกินไปด้วยซ้ำแต่ไฮเมเอสกาลันเต้ครับเจ้าของเรื่องราวอันโด่งดังที่ถูกนำไปสร้างภาพยนตร์ Stand and Deliver เขาเลือกที่จะไปสอนโรงเรียนกาฟิลด์โดยไม่ลังเลครับเขาเลือกไปสอนในที่แห่งนั้นเขาสอนวิชาแคลคูลัสระดับมหาวิทยาลัยให้นักเรียนเชื้อสายลาตินของโรงเรียนในย่านชุมชนแออัดแห่งนี้เขาเริ่มต้นด้วยกรอบคิดแบบ growth mindset ครับเขาเริ่มถามตัวเองก่อนว่าเขาจะสอนนักเรียนวิธีไหนและทำอย่างไรให้พวกเขาประสบความสำเร็จในการเรียนแคลคูลัสคุณไฮเมเอสการันเต้ครับเริ่มต้นด้วยคำถามเขาไม่ได้บ่นเลยว่าเพราะอะไรทำไมนักเรียนนี้ขี้เกียจจังทำไมนักเรียนนี้เป็นขี้แพ้แล้วจะล้มเหลวงั้นเขาไม่สอนแล้วแต่เขาเริ่มตั้งคำถามครับทำอย่างไรได้บ้างล่ะที่จะทำให้นักเรียนเรียนรู้แคลคูลัสในระดับมหาวิทยาลัยได้คุณเอสการันเต้ครับในตอนนั้นเขากับเพื่อนร่วมงานของเขาเบนจามินจิมิเนสครับทำให้นักเรียนเหล่านั้นขึ้นไปอยู่บนตำแหน่งสูงสุดในการจัดอันดับความสามารถทางคณิตศาสตร์ได้ในปี 1987 ทั่วทั้งประเทศครับอึ้งครับว่าคุณไฮเม่ทำได้อย่างไรที่สอนนักเรียนที่ดูเหมือนจะไม่ได้มีอนาคตขนาดนั้นแต่ด้วย growth mindset ของคุณครูครับมันสามารถส่งต่อไปให้กับนักเรียนได้นักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนมัธยมปลายกาฟิลด์ครับทำคะแนนสอบส่งพอที่จะได้รับหน่วยกิตในระดับมหาวิทยาลัยนั่นหมายความว่าในโลกนี้มีเด็กฉลาดจำนวนมากครับที่ไม่ได้รับการเอาใจใส่และฝึกฝน mindset ที่เหมาะสมมันเลยเป็นคำตอบที่ว่าแม้แต่เด็กหากเขามีกรอบความคิดที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเขาก็สามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ครับและส่วนที่ผมชอบก็คือถ้าครูหรือผู้นำมี growth mindset นั้นจะถูกส่งต่อไปให้กับผู้ตามหรือคนรอบข้างได้ด้วยนั่นเองสุดท้ายนี่ครับจะเป็นเฟสสุดท้ายที่ว่าแล้วถ้าเราต้องการสร้าง growth mindset จะมีกี่ข้อผมสรุปมาจากหนังสือเล่มนี้จะมีอยู่7ข้อครับข้อที่1อย่างที่ผมได้บอกนะครับ listen feedback and embrace criticism รับฟังผู้อื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำวิพากษ์วิจารณ์สิ่งนี้คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่าหนีมันเพราะยิ่งคุณหนีนอกจากคุณจะไม่สำเร็จขึ้นแล้ว fix mindset จะยิ่งตามมาด้วยข้อที่2 never stop to learn คุณหยุดเรียนรู้ไม่ได้ครับไม่ได้เลยเมื่อคุณหยุดเรียนรู้สนิมจะเกาะกินความคิดของคุณทันทียกตัวอย่างนะครับในแวดวงงานวิจัยได้บอกเอาไว้เลยว่าเมื่อคนคนหนึ่งหยุดทำงานหรือเกษียณชีวิตตัวเองเขาก็ไม่ได้ทำงานพอเขาไม่ได้ทำงานเขาก็ไม่ได้เรียนรู้มากขึ้นพอเขาไม่ได้เรียนรู้มากขึ้นเขาจะเริ่มไปยึดติดอยู่กับความรู้เก่าๆหรือความเชื่อเดิมๆทั้งที่โลกมีพลวัตการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับแล้วทีนี้พอเขาจะต้องไปเจอความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเขาจะเริ่มไม่อยากรับเขาจะเริ่มมี fix mindset มันเริ่มใหญ่แล้วนั่นเองดังนั้นไม่มีข้อแม้ครับอย่าหยุดที่จะเรียนรู้มนุษย์เกิดมาเพื่อวิวัฒนาการเกิดมาเพื่อเรียนรู้การเรียนรู้ทำให้เราเข้าถึงความสุขในชีวิตด้วยนั่นเองครับข้อที่3 build your discipline มีวินัยในการใช้ชีวิตครับเพราะอะไรวินัยถึงมีความสำคัญต่อการสร้าง growth mindset ผมจะพูดได้ง่ายๆเลยนะครับ growth mindset ชอบอะไรที่มันท้าทายชอบอะไรที่มันยากๆครับในขณะที่ fix mindset ชอบอะไรที่มันง่ายๆสบายๆใช่ครับอะไรที่มันดีมันสร้างได้ยากเหลือเกิน growth mindset จะชอบสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากที่คุณจะทำมันทำให้คุณเก่งขึ้นมันทำท้าทายคุณ growth mindset ชอบอะไรแบบนั้นดังนั้นในช่วงชีวิตส่วนใหญ่นะครับลองทำอะไรใหม่ๆทำอะไรที่มันท้าทายทำอะไรที่คุณไม่เคยทำส่วนความสบายครับอยู่ได้ครับแต่อย่าอยู่นานเพราะเดี๋ยว fix mindset มันมาแล้วพอ fix mindset มันมามากเข้าความสำเร็จมันจะไม่ตามมาครับข้อที่4 growth is success ความสำเร็จคือการได้เติบโตระหว่างทางไม่ใช่แค่เรื่องของผลลัพธ์ปลายทางครับอันนี้สำคัญมากครับผมจะย้ำอีกครั้ง growth mindset จดจ่ออยู่ที่กระบวนการการเติบโตแต่ fix mindset จดจ่อแค่ผลลัพธ์ถ้าไม่มีผลลัพธ์ก็คือไม่สำเร็จเลยว่างั้นประมาณนั้นเลยครับอย่าให้ fix mindset มาครอบครองจุดนี้ข้อที่5 be aware of success ระวังความสำเร็จครับข้อนี้ผมว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าหากเราปล่อยไว้เรื่อยๆนะครับปล่อยให้ความสำเร็จทำให้เราเหิมเกลิมหรือยิ่งพยองลำพองใจ fix mindset จะก่อตัวครับในขณะที่ growth mindset จะชอบอะไรที่ถ่อมตัวเรียนรู้ยอมรับความผิดพลาดยอมรับความไม่รู้ของตัวเอง
ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่สำคัญมาก เวลาคุณประสบความสำเร็จมากขึ้น มีฐานะมีตำแหน่งมากขึ้น คุณจะเริ่มไม่อยากรับมือกับความล้มเหลวแล้ว คุณจะเริ่มอยากดูดี คุณจะเริ่มอยากรักษาภาพลักษณ์แล้วความถ่อมตัวมันจะหายไป อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นครับ พยายามฝึกฝน พยายามลองถามคำวิจารณ์จากผู้อื่น ลองพยายามเข้าหาความล้มเหลวใหม่ๆ เพิ่มอัตราเฟลเรทในชีวิตให้มันสูงขึ้น เพราะเมื่อเฟลเรทคุณสูงขึ้นจากการลงมือทำสิ่งใหม่ๆ มันจะต้องมีสักเฟลเรทหนึ่งที่มันกลายเป็นความสำเร็จนั่นเอง ข้อที่ 6 ครับ accept your fixed mindset ยอมรับว่าตัวคุณก็มี fixed mindset ได้เหมือนกันครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วในโลกนี้นะครับคนที่มี growth mindset แบบ 100% เลยหายากมากครับหรือบางทีอาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำเพราะมันเป็น2 สิ่งที่เหมือนหยินและหยางเลยครับมันจะอยู่คู่กันไปเพียงแค่ว่าส่วนไหนมันใหญ่กว่ากันแค่นั้นเองลองดูครับบางเรื่องคุณอาจจะมี fixed mindset อยู่ก็ได้เช่นเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญเรื่องที่คุณเชื่อว่าคุณมีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นๆพอถึงจุดหนึ่งเวลาได้รับข้อมูลอะไรใหม่ๆจากคนอื่นคุณเริ่มปัดตกก่อนเลยคุณเริ่มไม่ฟังก่อนเลยนั่นแหละครับบางทีคุณอาจจะเคยมี growth mindset มากๆในอดีตก็ได้แต่ตอนนี้ fixed mindset อาจจะเริ่มเข้ามาแทนที่ต้องยอมรับก่อนครับว่าบางทีเราก็อาจจะมีข้อที่ 7 proactive ครับรับผิดชอบชีวิตให้เต็มที่การกล่าวโทษการบ่ายเบี่ยงการโกงสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จแถมยังทำให้ fixed mindset ก่อตัวมากขึ้นอีกด้วยคนที่สำเร็จครับวัดได้จากการใช้นิ้วชี้ของเขาเป็นภาพเปรียบเทียบนะครับคนที่สำเร็จเวลาเกิดปัญหาขึ้นเขาจะไม่ชี้ไปที่อื่นเขาจะชี้มาที่ตัวเองครับแต่ในขณะที่คนไม่ประสบความสำเร็จจะมี fixed mindset สูงเวลาเจอปัญหาหรือความผิดพลาดนิ้วชี้ของเขาจะชี้ไปที่อื่นครับจะไม่ชี้มาที่ตัวเองดังนั้นการสร้าง growth mindset คือการมีความ proactive หรือรับผิดชอบชีวิตตัวเองอย่างเต็มที่ครับนี่คือทั้ง 7 ข้อที่ผมเชื่อว่าจะเป็นคู่มือให้คุณผู้ฟังเอาไว้สร้าง growth mindset ให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเรื่องของ mindset นะครับมันสามารถเอาไปผนวกรวมกับ grit ได้ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ผมชอบมากและผมนำไปสอนทุกครั้งเวลาไปบรรยายและทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ครับรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้เรื่องของ mindset ด้วยกันแล้วสุดท้ายนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ